อ่ะลองกินจิ้มนิดเดียวอะไรแซ่บไหมมีอะไรบ้างเมนูวันนี้มีส้มตำมีไก่บนน้ำไก่อะไรนะเขาเรียกไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำซึมมีแต่กระดูกเด้แล้วก็มีหมูแดดเดียวกี่แดดไม่รู้อะเป็นยังไงรสชาติรสชาติเผ็ดมากอะไรอะไรเผ็ดต้มตำเหรออันนี้ตำปูม้าใช่ไหมไม่เลยแซ่บอย่างเดียวไม่มีความแซ่บมาเขาเรียกว่าแซ่บแล้วที่กินอยู่ล่ะเค็ม กินน้อยๆกัดนิดเดียวมันเค็มมากเดี๋ยวกินน้ำกินเค็มดีไหมไม่ดีใช่ป่ะไม่ดียังไงกินข้าวเยอะดีไหมเป็นไงเยอะตายไม่กินข้าวเยอะจะทำให้อ้วนอ้วนแบบไหนเฮ้ยรองเท้าแม่มาเอามาเอามากินดีๆจะกินให้กินดีๆเอาชิมไก่ใต้น้ำหน่อยชิมน้ำมันชิมหน่อยชิมให้ไม่ชิมหันหน้ามาถ่ายตัวเองติดกินข้าวแม่ถ่ายเองกินข้าวพูดด้วยอย่ากินเยอะมันเค็มแล้วเฮ้ยเยอะไปไหมอ่ะมันเค็มอ่ะปอนชิมไก่ใต้น้ำดิชิมไก่ต้านน้ำให้หน่อยชิมไก่ต้านน้ำให้หน่อยฮะบอกว่าฮึคืออะไรภาษาอะไรฮึชิมน้ำตาลจกเอาจกถ้าเราจะตำเราจะเป็นเราอยากถ้าเราอยากเป็นแบบหม่อมถนัดแดกเราก็ต้องแดกได้ทุกอย่างนะครับเราต้องแดกเป็นทุกอย่างนี่อะไรว้ายอุ้ยนะไหนหันหน้ามาดิเป็นไงกินข้าวเยอะไม่เป็นไรเหรออีกทีดิเอานั่งค่ะนั่งค่ะนั่งมานั่งดิเร็วมันไม่เห็นหน้าไม่เอาไม่นั่งเร็วเดี๋ยวไม่มีใครเห็นหน้าเร็วหอยเอาไปนั่งย่างกินดิเอาไปไก่ต้น้ำทำไมเขาเรียกไก่ใต้น้ำรู้ปะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยข้าวเยอะไปอ่ะเป็นไงกดไลค์ปะหันหน้ามาแซ่บนี่แหละของแซ่บมันเป็นอย่างนี้แหละนั่งดีๆยังไงท้องน้ำก็ไม่ใช้แก้วเลยนะ
เนี่ยเราต้องค่อยๆหัดเรียนรู้คำว่าแซ่บอ่ะเราโตไปเราก็จะแซ่บแซ่บแซ่บจะได้มีคนกินส้มตำเป็นเพื่อนแม่ข้าวหมดละอิ่มยังอิ่มยังอิ่มจ้าพี่มันเค็มอ่ะบอกให้ชิมไก่ใต้น้ำให้หน่อยแล้วก็ส้มตำอีกจิ้มนิดนึงเพราะว่ามันเผ็ดกว่าไม่เผ็ดกว่าเอาเร็วเปิดไฟหน่อยครับเอ้ยมันพูดวิมาอย่าคนไปเปิดจุดร้อยรสชาติอาหารเป็นยังไงครับพี่วิจารณ์หน่อยอืมแค่มากเลยครับแล้วมันเข้มอย่างเดียวเลยเหรอเข้มมากครับแต่นิดหนึ่งเลยมันมากเลยครับแล้วไงครับไม่มีความอร่อยให้มาเลยแต่มันอย่างเดียวเค็มอย่างเดียวแต่ตัวเองกินจังเลยนะขนาดไม่อร่อยอ่ะไม่อร่อยไม่อร่อยแต่ตัวเองกินคนเดียวเลยนะทำไมนิดนึงอร่อยนิดนึงเค็มแต่มันเค็มจริงๆหนูอ่ะเค็มมากมาสวัสดีก่อนไปละมาเร็วดูครับเออครับติดตามกันอันนี้จ้ะก็มาเร็วกดตัดกดติดตัวกดแชร์กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะสวัสดีค่ะ